ขอพระคุณความรักและความเมตตาของพระเจ้าที่จะมีอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายตลอดวันนี้พรุ่งนี้เรียนสืบไปเป็นนิดอาเมน